ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรแต่สำหรับผมและเพื่อนๆการได้ออกไปตามหาความฝันการได้ไปในที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปนั่นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตถึงแม้ว่าระยะทางมันจะลำบากและไกลแสนไกลสักแค่ไหนพวกเราก็จะไปให้มันถึงที่พวกเราตั้งเป้าหมายไว้เราออกเดินทางจากจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าไปยังจังหวัดตากเพื่อที่จะไปยังดอยสอยมาลัยซึ่งพวกเราแต่ละคนก็ยังไม่เคยไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่นและเส้นทางอันโหดร้ายสำหรับเส้นทางที่ไปยังดอยสอยมาลัยก็เป็นทางโค้งคดเคี้ยวสลับกับขึ้นเนินเขาทางลาดชันที่เต็มไปด้วยหมอกปกคลุมและสายฝนโปรยปลายตลอดทั้งวันเราไม่เคยเจอแสงแดดของในวันนั้นเลยทางเต็มไปด้วยอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นถนนดินถล่มพวกเราวิ่งตามไหล่เขาและข้างล่างก็เป็นเหวลึกซึ่งรอเราอยู่การเดินทางของเราจะเดินทางโดยใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดและไม่ประมาทเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเราเองและเพื่อนร่วมทางป๋าเหลาผู้มีใจรักในการเดินทางก็มากับพวกเราในทริปนี้ใครจะไปรู้ว่าหัวใจวัย50 อัพที่เต็มไปด้วยความฝันกับการได้ออกไปสัมผัสไอหมอกของหลังคาเมืองตากจะมากับพวกเราในครั้งนี้ดีขี่สบายครับเว็บก็มาได้ดินไม่เละเขาได้อยู่ป๋าดินไม่เละเท่าไหร่เดี๋ยวผมยกหน้าเข้าลองได้ก็ได้ไหมผมว่าเข้าลองดีกว่าป๋าเดี๋ยวป๋ากำเบรกหน้าโอ้เบามากเลยเคยยกรถผมหนึ่งนะอะไรค่อยๆพายไปอะไรไปง่ายได้ง่ายๆอ๋อฟรีเหรอโอเคที่นี่เนาะป๋ากำเบรกหน้าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวถอยก่อน ถ้าสมมติถ้าท้ายมันปัดป๋าลงให้มันให้หน้าโตไปก่อน
ป๋าแป๊บนึงเดือนรับรองนี่เดี๋ยวกลับไปป๋าไปจัด450เดี๋ยวกลับไปป๋าจัด450เลยอ่ะหมอกปิวทักษะเริ่มมาแล้วโอ้แน่นอนมากเลย
เอาตรงนี้เลยเนาะใช่จะเบรกมันเราบังคับรถไม่ได้เลยวิดีโอคอลสัญญาณนั่นเหรออ๋อไอ้นัดไลฟ์สดดิ 4G อ่ะ ผมก็ไม่รู้เช้ากลางวันกลางคืนเลย เดี๋ยวผมอยากลองพี่เจ้า แล้ว อ๋อโอเคขอบคุณนะต้มไก่ละ10 โลอ่ะ9 โลกัน10 โลแต่รู้สึกมันใกล้กว่าตรงนี้หน่อยรู้สึกใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 23 นาทีนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยฝนตกตลอดคืนครับ ตลอดวันแล้วก็จนถึงตอนกลางคืน เส้นทางเต็มไปด้วยหมอกแล้วก็ฝนปล่อยปลายตลอดเส้นทางครับตอนนี้ผมก็เข้ามาหลบอยู่ในเต็นท์ละซึ่งเต็นท์ผมก็พอกันน้ำได้ระดับหนึ่งอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าต้านทานได้เยอะแค่ไหนมันก็มีหยดบ้างหนาวมากครับตอนนี้แต่คือเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้บรรยากาศภายในเต็นท์นอนของผมโอเคครับไม่ไหวแล้วเมื่อคืนเราก็อดหลับอดนอนทั้งคืนวันนี้ก็ขอนอนก่อนแล้วกันครับเส้นทางก็ค่อนข้างเละพอสมควรนะครับโอเคครับผมขอนอนก่อนมันต้องแบบนี่ ชิวไปเลยอะต้องแบบโอ้ยเดี๋ยวนั่งแล้วเอายังพี่เลยผมถ่ายอยู่ถ่ายเยอะอยู่แต่อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะพี่น้องนั่นแหละ เอานะผมถ่ายไปเรื่อยๆนะใช้ดาวเทียมมุมเนี้ยไม่ได้ต้นไม้แห้งพอดีมาเนี่ยผมเก่งหมดแล้วเนี่ยโอเคพี่เก่งหมดแล้วนี่มา2 คน
นี่ครับท่านประธานสุรัตน์มาแล้วครับของแท้ครับ เปิดครับนี่ครับนิ่งๆครับมาแบกนิ่งๆเปิดครับเปิดได้นี่ไม่มีอะไรครับง่ายๆโอ้โหไม่มีอะไรนี่ครับพี่